เบิ่งอุ้ยตื่นนี่บักตูบเบิ่งจ้ะนี่ว้ายอุ้ยยังดอกก็นอนอยู่จ้ะนี่เฮ็ดเพาะเฮ็ดเอียงก่อนนี่เฮ็ดเพาะหนังจ้ะพี่น้องอุ้ยอันเพราะว่ามันเคยออกนะค่ะก็เรียกว่าอันมาซองเบิ่งหญ้าน้ำกับมาซองเบิ่งอีน้ำจ้ะพี่น้องอุ้ยโอ้ยมาโอ้ยตายอุ้ยตื่นเต้นนี่ตะดอกใหญ่ๆอุ้ยมันจะนี่ยิ่งดอกยิ่งหน่อยยิ่งไหมโอ้ยแตกเลยโอ้ยพี่น้องเนี่ยบังเห็นยังปะจ้าโอ้ยมึงอุ้ยนั่นจะนี่ดอกนึงอุ้ยพกมีมโอ้ยแต่พี่อยู่อุ้ยแต่เบิ่งจ้าโอ้ยนี่1 2 3ว้ายเบิ่งจ้าโอ้ยแตกมึงโอ้ยมีอีกบ่เคลียร์จะเคลียร์อุ้ยคุ้มค่าแห่งจากพวกมีมันโอ้ยพี่น้องเนี่ยมึงอุ้ยบังจะเบิ่งดีใจตื่นเต้นถือมีดอุ้ยมึงโอ้ยพี่น้องเนี่ยมึงโอ้ยมึงจ้ามาหาเฮ็ดน้ำกันนะจ้าเคลียร์ปะเนี่ยเคลียร์ดอกนึงดอกนี้หน่อยนึงอุ้ยมวนตื่นเต้นมันได้พวกแบบสีนะมันมีซ้ำอยู่ดิเจอลูกหยานี่มันจะมาลอกลูกหยาเพื่อนในโป๊ก็จะไปใส่มันไปอยู่
ดอกใหญ่ๆแล้วข่อยขอเพิ่นปนสิได้ปนคือเพิ่นน่ะ เขี่ยหันบ่ถึงพอดอก นี่ล่ะเฮาจะได้กินเพราะว่าปีนี้แล้วเนาะ ๆให้เบิ่งนี่จ้ะ โอ้ยได้ก่อนโอ้ยสิ คือดอกใหญ่แท้ 400คือแม่มันกินคือเดี๋ยวลองเอามาขายนี่สิเด้อ หาหยัง ใช่แล้วคุณก็ทำเก็บบ่ได้ก็สิก็บอกมันบ่ได้สิหากันเอาไปจับที่หลายๆก่อนมันเต็มขู่สารพัดเฮ็ดเอาคนเอาหลายๆก่อน เบิ่งจ้ะเบิ่งตะกร้านี่ เต็ม สุดยอดแห้งจ้ะสารพัดเห็ด แล้วนี่ยังนี่ นานาชนิดจ้ะ เฮ็ดเพิง บ่แม่นเฮ็ดเรียนมาบ่ บ่ นอกเฮ็ดได้นี่บ่เฮ็ดได้โยนถึงก็จังข่อยกัดกินข่อยมันหวาน มาตุ่มมาโฮมกันอยู่พ่นเตาถ่าน บ้านนี้หมู่บ้านเป็นเฮ็ดผมข่อยก็เลยเอาบ่ขมนี่เฮ็ดเป็นเฮ็ดอันนั้นกันทะลักบ่เฮ็ดอันนี้ขาวๆนี่บ่เขาเอาหมูเขาเมารถมาเก็บเฮ็ดผงผมอย่างเดียวเลยขายโลเก็บ80ตัวเก็บแต่ว่าเขาว่ามันคือจังบ่ขมเขาว่าไม่เก็บบ่ขม จักบ่เคยกินได้กิน ปีแล้วจังบ่ขม อู้เดี๋ยวเฮ็ดจังได๋เฮ็ดเพิ่งอันนี้บ่ เฮ็ดเพิงขมเฮ็ดอันบ่ดิน เฮ็ดบ่ดินก็บ่หลายดอก ฝ้าย คุ้มค่ามื้อนี้คุ้มค่ามาซื้อกินเนาะ โอ้ยอย่ามาแวะตลาดมันผลิตนี่น้ำบานเฮานี่น้ำบานน้ำเฮ็ดเอาตาซื้อน้ำบานให้เขาเรียกเขาเอามาขายบ่กล้าเอิ้นไผ ซ่อนเห็ดอันนี้เฮ็ดบดดินมันมีแต่ดอกงาม ดอกซ้ำนี่มันให้อยู่งามอยู่ ๆเมื่อ ปะตลาดบุญทลีก สิไปเก็บ ยังวะ ไปเคลียร์อยู่ตลาดแล้วดอก เฮ็ดนกจ้าเดินกัน เห็ด ปะอันน่ะสาว เตรียมโตวเมื่อ